วัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวด้วงกว่างนะครับผมได้ซื้อมาในราคา20 บาทตอนนี้ผมซื้อมันตอนที่มันยัง L2 ก็แล้วก็ตอนนี้ผมซื้อมันเป็นตอนที่มันยัง L1 อยู่นะครับตอนนี้มันก็เป็น L2 เรียบร้อยแล้วครับผมก็ทำการเปลี่ยนกล่องเป็นกล่องแบบนี้กล่องจะใหญ่ขึ้นนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆกล่องยักษ์นะครับแต่ว่าตัวด้วงมันอยู่ข้างในนี้เราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับก็เดี๋ยวยังไงถ้ามันออกมาหรือมันกลายเป็นด้วงเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปอีกรอบนึงนะครับทำมาผมก็จบสวัสดีค่ะ